สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้นะคะเอาสูตรผัดบรอกโคลีหมูมาฝากกันนะคะซึ่งสูตรนี้ทำง่ายนะคะเหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะซึ่งจัดเป็นสูตรคีโตและคลีนด้วยกันค่ะแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ขั้นตอนแรกนะคะเราจะต้องต้มบรอกโคลีในน้ำที่เดือดนะคะเพื่อที่จะได้บรอกโคลีที่เขียวนะคะพอน้ำเดือดนะคะทยอยใส่บรอกโคลีนะคะที่เตรียมไว้ค่ะเราจะได้เห็นว่าสีบรอกโคลีเปลี่ยนนะคะเป็นสีที่สดใสนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเตรียมน้ำเย็นเลยค่ะหลังจากน็อกเสร็จนะคะประมาณ 5-10 นาทีค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เรานะคะน็อกนะคะในน้ำเย็นที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อได้บรอกโคลีที่เขียวสดนะคะแล้วก็นะคะกรอบเวลาผัดนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกันต่อค่ะงั้นนะคะใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะตามด้วยกระเทียมสับเดี๋ยวที่หั่นผัดพอหมูสุกนะรวนๆแป๊บนึงนะคะใช้น้ำมันน้อยที่สุดนะคะกระทะอย่างนี้จะทำให้ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะในการปรุงอาหารนะคะหลังจากนั้นค่ะใส่บรอกโคลีนะคะที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ลงไปเลยค่ะทั้งหมดผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันหอยคีโตช่วงนี้ให้เร่งไฟแรงนะคะเพื่อที่จะทำให้เนื้อสัตว์และบรอกโคลีนะคะยังคงความกรอบไว้นะคะน้ำมันหอยคีโตค่ะคลุกเคล้าให้กันก่อนนะคะแล้วก็ชิมรสตามชอบอาจจะเพิ่มนะคะผงปรุงรสได้นะคะเราจะใช้ผงปรุงรสคีโตนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ทำนะคะก็สามารถหาซื้อได้ที่ Lazada นะคะใต้คลิปนี้นะคะแต่ถ้าวิธีทำเดี๋ยวจะมีให้นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะเราก็จะใช้ไก่หรือหมูในการทำผงปรุงรสนะคะเอาละค่ะใกล้เสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะเราจะใช้1ตัวนั่นก็คือนะคะนี่เลยค่ะแครอทเราก็จะได้ผัดบรอกโคลีหมูคีโตแบบง่ายๆกันแล้วนะคะทำได้รวดเร็วนะคะและคงความเขียวสดนะคะของบรอกโคลีไว้ค่ะเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะค่ะเป็นไงมั่งคะหลังจากไปดูมาแล้วทำง่ายนิดเดียวนะคะลองไปทำกันดูค่ะสำหรับคนอยากลดน้ำหนักทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยจ้าและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ